เป็นคนขี้ห่วง เอาเป็นคนที่ห่วง สมมุติเรามีแฟนอย่างเงี้ย เราเป็นคนขี้ห่วงมากเอาขี้ห่วงแบบขี้ห่วงแบบห่วงอ่ะเราไม่ได้ละลานอะไรนะแต่แบบแค่ห่วงรู้สึกคือมันแค่มันไม่ใจเราไม่ล่มอ่ะใจเราไม่ล่มอะไรอย่างเงี้ย